ใช่ด้วยลาบไปด้วย
ถูกทันไหมครับ803ร้อยอากาศได้กว่า แป๊บนึงอะไรครับตอนถึงมีอะไรทำไมหนึ่งนะว่าทำไม่คิดไม่แพง อันนี้คือรู้หน่อยนะตอนไปที่สองไม่จะพูดนี่ตัวหมูนะครับอาคารใส่มาแล้วครับใส่มาแล้วใช่ด้วยลาบไปด้วยอันนี้น้องอยากทำเค็มนะคะดังแกงธรรมดาหนึ่งครับรู้เหมือนเมื่อกี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะจิบเลยแล้วก็ใส่กล่องหั่นอีกชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยใส่กล่องทีเดียวพักแล้วก็ใส่นั้นแล้วหยิบชิ้นมาเราใส่กล่องเดี๋ยวค่อยปิดฝาเดี๋ยวเราใส่ทีเดียวอันนี้ไหนดูมือไม่ต้องปิดน้ำตกหมูยำวุ้นเส้นใส่จานลองไก่ซึ่งใส่จาน รอแป๊บนึง ตั้งเนื้อย่างไว้ก่อน เนื้อย่างวันงั้นเอาไป ย่างดีระวังหัวขาดนะเช็คยังรออะไรนะโทรศัพท์เดี๋ยวอะไรอ่ะเจ้าพลังงานเติมตาม
ไข่แดงไข่เค็มครับเขาบอกว่าจะพากันจะใส่หมดแล้วจังหวัดจะตัดกันหมดเลย ปูปลาร้า2ปูม้า1ปลาไก่กุ้งไส้กัวหัวแม่ไก่ขึ้นมาหั่นเลยตัว รู้เหมือนเมื่อกี้เหรอ อันนี้แหละจิบเลยแล้วก็ใส่กล่องหั่นอีกชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยใส่กล่องทีเดียวพักแล้วก็ใส่นั้นแล้วอีกชิ้นนึงมาไป